คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเชื่อว่าใครหลายคนคงมีที่เที่ยวในดวงใจบางคนชอบเที่ยวน้ำตกทะเลภูเขาแต่สำหรับสาวคนนี้นะคะคุณบีน้ำทิพย์ค่ะเธอชอบทะเลชอบแบบคลั่งรักทะเลมากแล้วก็ไปเที่ยวบ่อยมากจริงๆค่ะแล้วไปทะเลคุณผู้ชมแน่นอนค่ะมันก็ต้องมีภาพสวยๆมาให้ดูกันนะคะนี่ให้ดูกันเลยนะคะอยากจะบอกว่าคุณบีเนี่ยเขาโปรดปรานทะเลแค่ไหนนะคะพิสูจน์ได้จากภาพใน IG นะคะไม่ว่าจะพักร้อนช่วงไหนคุณบีน้ำทิพย์ก็นึกถึงทะเลเสมอค่ะแถมช่วงหลังเนี่ยค่ะสาวบีเธอยังหลงใหลในกิจกรรมดำน้ำด้วยนะคะเรียกว่าจริงจังทีเดียวค่ะถึงขั้นลงคอร์สเรียนแล้วก็มีกลุ่มกวนเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่แบบว่าเขาพาไปเที่ยวไปลุยกันด้วยกันเนี่ยค่ะแน่นอนนะคะว่าดำน้ำแต่ละครั้งอุปกรณ์ครบชุดค่ะไม่ว่าจะเป็นดำน้ำลึกดำน้ำตื้นนะคะสาวบีพร้อมเสมอที่จะไม่ลืมนะคะแล้วก็คือกล้องถ่ายรูปเอาไปด้วยค่ะทำให้ตัวเองมีคอนเทนต์น่ารักเรียกว่าเซ็กซี่ปังๆมาฝาก FC แน่นอนค่ะ Love me with your words, you gotta show me. I'm watching for the actions that you show me. Don't love me with your words, you gotta show me. I'm watching for the actions that you show me. You got things you wanna show me. I got things I wanna show you. Baby girl, I wanna know you. Baby girl, I wanna know you. When I'm with you, it's a whole mood. Buy new things, try new things. โอ้เชอรี่ดูแล้วอยากไปเที่ยวทะเลบ้างจังเนาะอันดับแรกฉันต้องว่ายน้ำเป็นก่อนโอ้นะคะแต่ว่าหุ่นเธอดีจริงๆนะคะแน่นอนค่ะดำน้ำไปแล้วคราวนี้เรามาดูชุดจัดเต็มนะคะบิกินี่ของคุณบีน้ำทิพย์กันบ้างเรียกว่าเซ็กซี่อลังการจริงๆค่ะให้ดูกันหมดเลยนะคะนี่ประมวลมานะคะเผื่อใครจะมีไอเดียเวลาไปเที่ยวทะเลหยิบมาใส่กันบ้างนะคะใช่ค่ะชุดแรกคุณผู้ชมทูพีซสุดซีดขยี้ใจแบบนี้เลยนะคะใส่มารับแดดอาบแดดเผ็ดเวอร์เชอรี่เอาไหมเนี่ยเซตนี้ชุดนี้สวยดีนะนะคะชุดที่2ค่ะวันพีซสีเหลืองว้าวสะโพกอุ้ยชุดนี้สวยจังเลยอ่ะมีความฟุ้งฟริ้งด้วยดีไซน์หวานๆนะคะมีชั้นระบายแบบว่าพอใส่ลงใต้น้ำปุ๊บโอ้โหเปรี้ยวหวานลงตัวทั้งในน้ำใช่นะคะหรือว่าจะเป็นชุดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบิกินี่คล้องคลอลายเสือแซ่บขึ้นมาหน่อยนี่นะคะแมทกับกระโปรงผ้าระบายพลิ้ววิวสุดๆเลยล่ะค่ะอีกสักชุดนะคุณผู้ชมวันพีชลายงูเห่านี่คือหุ่นเขาดีจริงๆนะคะคือแบบต้องยอมไม่งั้นถ้าเป็นเราปิ้นแล้วนั่นนะคะเห็นบอกว่าช่วงหน้าอกเนี่ยคว้านลึกนะคะผสมกับดีไซน์ช่วงตัวเก๋ๆนะคะมีทั้งความเท่สวยเผ็ดครบเครื่องจริงๆเลยค่ะที่สำคัญนะคะก็ต้องพูดแบบนี้นะคะว่าคุณบีเนี่ยเธอเอาอยู่ทุกชุดนะคะไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ปังปริเยสมใจเป็นดีกรีซูเปอร์โมเดลแถวหน้าจริงๆนะคะยกยอดให้เลยหุ่นดีจริงมากเนี่ยพี่แจ็คชมตลอดใช่ไหมคะ